นี่ถ้าผมบอกว่าหนึ่งในกองทัพลับของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่รถถังแต่เป็นแมวกว่า 500,000 ตัวคุณจะเชื่อไหมครับ 500,000 ตัวนี่มันกองทัพเหมียวหรือกองทัพประเทศไหนกันแน่คะเยอะเกินคาดมากค่ะแต่เป็นเรื่องจริงนะครับจากเอกสารในยุคนั้นมีการส่งแมวเข้าแนวรบประมาณ 500,000 ตัวจริงๆถือเป็นกำลังรบที่มีหนวดแบบเต็มขั้นเลยครับ โอเคค่ะงั้นวันนี้เราต้องรู้แล้วว่าทำไมคนยุคนั้นถึงต้องพึ่งแมวกันหนักขนาดนี้ก่อนอื่นต้องเข้าใจคำว่าสนามเพลาะก่อนครับเพราะเป็นที่ที่ทหารอยู่กันตลอดช่วงสงคราม สนามเพลาะคืออะไรนะคะ สนามเพลาะก็คือร่องลึกยาวๆที่ทหารขุดไว้ใช้หลบกระสุนและปืนใหญ่ครับลึกประมาณ 1-2 เมตรแล้วยาวเป็นกิโลทหารต้องอยู่ในนั้นทั้งวันทั้งคืนเจอน้ำขังโคลนตมหนูและเสียงปืนใหญ่แทบไม่หยุดเลยครับโอ้โหฟังแล้วเหมือนอยู่ในนรกเวอร์ชั่นชื้นๆเลยค่ะและศัตรูที่โผล่มาเยอะสุดไม่ใช่ทหารฝั่งตรงข้ามนะครับแต่เป็นหนูยักษ์ตัวโตเท่าแมว โอ้โหแค่คิดภาพก็น่ากลัวค่ะหนูพวกนี้กัดทุกอย่างใช่ไหมคะใช่ครับมันกัดเสบียงข้าวของไปจนถึงสายโทรเลขถ้าสายนี้ขาดคือการสื่อสารทั้งกองรบล่มได้เลยเพราะงั้นแมวถูกส่งเข้าแนวเพาะเพื่อกำจัดหนูโดยเฉพาะครับแบบนี้แมวคือหน่วยปฏิบัติการควบคุมหนูจริงๆนะคะไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงแก้เหงาเลยใช่ครับแต่ยังไม่หมดแถมมีบทบาทที่โหดกว่านั้นอีกคือการเป็นเครื่องตรวจจับแก๊สพิษอันนี้ฟังแล้วใจจะหายค่ะทำยังไงหรอคะเพราะแมวมีปอดเล็กและระบบเผาผลาญเร็วกว่าทำให้มันแสดงอาการก่อนมนุษย์ถ้าแก๊สพิษเริ่มลอยมาถึงแมวจะกระสับกระส่ายหายใจลำบากหรือล้มลงก่อนทหารเลยรู้ทันว่าต้องใส่หน้ากากน้องช่วยชีวิตคนแต่ตัวเองเสี่ยงหนักสุดเลยนะคะแบบนี้เศร้ามากจริงใช่ครับมันสะท้อนความโหดร้ายของสงครามได้ชัดมากแต่ในอีกด้านหนึ่งแมวก็ช่วยเยียวยาจิตใจด้วยอันนี้เข้าใจเลยค่ะแค่รูปแมวยังรู้สึกผ่อนคลายมากถูกครับสนามรบทำให้ทหารเครียดจนเหมือนถูกลดทอนความเป็นมนุษย์แต่แมวเป็นสัญลักษณ์ของบ้านและความอบอุ่นหลายหน่วยมีแมวเป็นมาสคอตประจำกองร้อยด้วยครับ ๆน่ารักมากค่ะเหมือนแมวช่วยดึงความเป็นคนกลับมาและบนเรือรบแมวยังเป็นตำแหน่งจริงจังด้วยนะครับกองทัพเรืออังกฤษมีงบค่าอาหารแมวพิเศษให้โดยเฉพาะด้วย แบบนี้คือแมวขึ้นบัญชีราชการได้ไหมคะ ยังมีความเชื่อด้วยนะครับ เช่น แมวดำคือโชคดี แมวนิ้วเกินช่วยตรงตัวบนเรือ และแมวสามารถพยากรณ์พายุได้ เพราะไวต่อความกดอากาศ ถ้าแมวเหลียขนย้อนหรือจาม ทหารเรือจะเตรียมรับพายุทันที นี่มันเหมือนนักพยากรณ์อากาศจำเป็นเลยค่ะ และในเอกสารยังมีเรื่องแมวฮีโร่ที่โด่งดังมาก อย่างพิทูชีที่ช่วยชีวิตร้อยโทเลคุกตอนเยอรมันกำลังเข้ามาตรวจ พอพิทูชีโดดออกจากหลุม ทหารเยอรมันคิดว่าเป็นแมวหลงเลยเดินผ่านไปทำให้ร้อยโทรอดชีวิต น้องเหมียวช่วยแบบงงๆแต่ได้ผลมากค่ะ อีกตัวคือเฟลิกซ์ในช่วงพักรบคริสต์มาส 1914 ทำหน้าที่ส่งสาร แต่สุดท้ายถูกประหาร เพราะถูกเข้าใจผิดเป็นสายลับ เป็นอีกเรื่องที่สะท้อนด้านเศร้าของสงครามเหมือนกันครับ โห ฟังแล้วรู้เลยว่าสงครามมันโหดได้กับทุกชีวิตจริงใช่ครับ พอฟังทั้งหมดนี้แมวในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยงแต่เป็นทั้งกำลังรบกำลังใจ และสหายร่วมรบของทหารจริง ๆ ถ้าใครมีเรื่องราวสัตว์ฮีโร่หรือแมวเก่าๆในยุคไหนก็ได้ แชร์ในคอมเมนต์ให้เราฟังได้นะคะ ๆ เราอยากอ่านมากครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปครับ